วัสดีค่ะตอนนี้นะคะกี้เดินมาประมาณ300 เมตรเนาะจากบ้านเมื่อกี้ที่ไลฟ์ไปนะคะก็ข้างหลังหมู่บ้านนะคะจะเป็นแบบทางลงทะเลส่วนตัวนะคะต้องมีคีย์การ์ดอย่างนี้นะคะสแกนนะคะเข้ามานะคะก็เดินมาหลังหมู่บ้านนะคะก็จะเจอทะเลเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นบันไดเดินลงไปนะคะอากาศดีมากนะคะตอนนี้ฟ้าโปร่งนะคะลมเย็นมากนะคะอันนี้ก็จะเป็นหาดค่อนข้างส่วนตัวเลยนะคะหลังหมู่บ้านนะคะหาดตรงนี้ก็จะมีร้านอาหารนะคะ Cabbage and Condom นะคะรีสอร์ทพัทยานะคะนี่เดินลงมาก็จะเจอชายหาดนะคะนักท่องเที่ยวก็จะชอบมาอาบแดดกันนะคะเล่นเรือใบนะคะเป็นหาดที่ค่อนข้างส่วนตัวมากๆนะคะเชิญชวนนะคะใครที่อยากมาเที่ยวพัทยาเรามีบ้านใกล้ทะเลนะคะสามารถเดินมาเล่นทะเลอย่างนี้ได้เลยนะคะจากบ้านพักมีทั้งสระว่ายน้ำในบ้านแล้วก็เล่นทะเลได้ด้วยนะคะสวยมากๆเลยนะคะที่เห็นอยู่ก็จะเป็นลางๆก็จะเป็นเกาะล้านนะคะสวยมากๆเลยนะคะหาดทรายก็ขาวสะอาดนะคะน้ำทะเลก็ใสน่าเล่นนะคะบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะนี่นะคะที่เห็นอยู่นั้นเป็นร้านอาหารนะคะร้านอาหารที่มีโต๊ะบนต้นไม้ด้วยนะคะเดี๋ยวอีกนิดนึงกี้จะเดินไปดูนะคะนี่เล่นน้ำได้ด้วยนะคะน้ำใสมากๆเลยนะคะเดี๋ยวกี้พาซูมดูนะคะอันนี้คือน้ำทะเลนะคะอันนี้อยู่พัทยาใต้บนเขาพระตำหนักนะคะอยู่ใกล้กับสกายแกลเลอรี่ช็อกโกแลตแฟคทอรี่นะคะที่เป็นร้านอาหารมีชื่อที่พัทยานะคะใกล้สถานที่ท่องเที่ยวใกล้ทะเลนะคะเราพาเดินชมทะเลกันเลยนะคะสำหรับใครที่อยากพาครอบครัวมาเที่ยวช่วงปิดเทอมนะคะแนะนำเลยนะคะกิมมีบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านนี้หลายหลังนะคะที่ยังว่างอยู่เดือนกันยาเดือนตุลาพฤศจิกายังว่างอยู่นะคะสามารถทักไลน์มาสอบถามได้นะคะอันนี้เป็นร้านอาหารนะคะ Bird and Bee Cabbage and Condom นะคะที่มีโต๊ะบนต้นไม้เลยนะคะคนที่จะมาที่นี่ได้ต้องพักที่โรงแรมแถวนี้หรือว่ามาทานอาหารที่ร้านนี้สามารถเดินมาเล่นได้นะคะนักท่องเที่ยวนิยมมาเล่นหาดนี้มากเลยนะคะเพราะว่าสงบค่อนข้างเป็นส่วนตัวแล้วก็คนไม่ค่อยเยอะค่ะเพราะว่าจะน้อยคนมากที่เข้ามาได้นะคะนี่ก็จะอันนี้จะเป็นร้านอาหารนะคะมีโต๊ะบนต้นไม้ด้วยนะคะสวยมากๆเลยนะคะมีแดดอย่างนี้แต่ไม่ค่อยร้อนมากนะคะเล่นน้ำน่าจะสนุกมากเลยนี่ก็จะเป็นชายหาดนะคะเดินมาจะสุดทางแล้วนะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะอาหารนะคะแล้วก็โต๊ะที่แบบจองเยอะสุดก็เนี่ยบนต้นไม้นะคะเห็นวิวทะเลสวยอะค่ะโอเคถ้าใครสนใจนะคะบ้านใกล้ที่นี่นะหาดพระตำหนักนะคะสามารถทักไลน์มาจองได้นะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ